สำหรับว่าเราซึ่งเข้ามาบวชมาประพฤติบัติมาบำเพ็ญภาวนาการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจของเรานั้นก็ต้องมีความอดทนไม่เหมือนกับสมัยที่เราทั้งหลายอยู่ในเพศฆราวาสการคิดการพูดหรือการกระทำอะไรโดยมักทำอะไรไปตามอารมณ์ทำอะไรไปตามกิเลสแต่เมื่อเราเข้ามาบวชมาประพฤติบัติมาบำเพ็ญภาวนานั้นเราต้องฝืนทวนกระแสของจิตทวนกระแสของกิเลสเข้ามาศึกษาพุทธศาสตร์พุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความจริงศึกษาเพียงเรื่องของร่างกายเพียงเรื่องภายในจิตใจก็สามารถที่จะทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานหรือเป็นไปเพื่อความดับความทุกข์เมื่อเราเข้ามาบวชมาประพฤติบัตินั้นก็ต้องอาศัยข้อวัดปฏิบัติเป็นเครื่องขูดเกากิเลสขูดเกาจิตใจของเรามีแนวทางแห่งการประพฤติบัติคือสำรวมใจของเรานั้นให้อยู่ในขอบเขตของธรรมวินัยคือเป็นผู้ซึ่งทรงศีลสามเณรก็ศีล10พระศีล227ศึกษาพระวินัยให้ดีให้เข้าใจไม่ล่วงละเมิดสิกขาบทน้อยใหญ่เป็นการสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจของเราให้อยู่ในศีลด้วยความมีสติเป็นวินัยเป็นการตัดความกังวลต่างๆออกไปจากจิตใจของเราเมื่อเราสำรวมใจของเรานั้นให้อยู่ในขอบเขตของศีลแล้วก็สำรวมใจของเรานั้นให้ละเอียดขึ้นไปด้วยการสำรวมใจของเรานั้นไม่ให้ยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสซึ่งแต่เดิมนั้นใจของเรานั้นเมื่อยังไม่ฝึกหัดเราก็จะมีความยินดีคือมีความพอใจหรือมีความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันเป็นเครื่องล่อก่อให้เกิดอารมณ์ก่อให้เกิดกิเลสเพราะธรรมชาติของจิตซึ่งมีความหลงนั้นเมื่อตาเห็นรูปก็จะเกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจหรือเกิดความเฉยเมื่อหูได้ยินเสียงก็จะเกิดความพอใจความไม่พอใจหรือความเฉยจมูกดมกลิ่นก็จะเกิดความพอใจความไม่พอใจหรือความเฉยลิ้นสัมผัสรสก็จะมีความพอใจความไม่พอใจความเฉยกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็จะรู้สึกพอใจไม่พอใจหรือเฉยเมื่อใจเรายังมีความหลงความไม่รู้เราก็หลงไปกับอารมณ์ก่อให้เกิดกิเลสตัณหา ก่อให้เกิดความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นการเข้ามาฝึกหัดประพฤติบัตินั้น
ต้องทวนกระแสของอารมณ์ทวนกระแสของกิเลสไม่ทำอะไรตามความเคยชินไม่ทำอะไรตามใจตัวเองทิ้งความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ภายนอกเมื่อเข้ามาบวชมาประพฤติบัติอาศัยศรัทธาที่มีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาศัยศรัทธาต่อพระอรหันตสาวกทั้งหลายประพฤติบัติตามคำสั่งสอนของท่าน โดยเฉพาะพระเราท่านสอนให้บำเพ็ญศีลบารมีคือศีล10หรือศีล227เนี่ยเมื่อใจยังไม่สงบใจยังมีความฟุ้งซ่านจึงให้สำรวมใจไม่ให้ยินดียินร้ายในรูปเสียงที่เราสัมผัสการที่จะสำรวมใจของเราได้นั้นเราต้องบำเพ็ญสมาธิบารมีมีข้อวัดประพฤติบัติการอยู่ร่วมกันการทำกิจสงฆ์ร่วมกันมีธุดงควัตรนั่นเป็นเครื่องขูดเกากิเลสซึ่งโดยปกติแล้วในสำนักปฏิบัติก็ปฏิบัติตามธุดงควัตรหลายข้อเช่นบิณฑบาตเป็นวัดฉันหนเดียวเป็นวัดฉันภาชนะเดียวเป็นวัดฉันนัสนะเดียวเป็นวัดไม่รับประทานที่มาภายหลัง อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นเครื่องขูดเกากิเลสไปในจิตใจของเราควบคุมจิตใจของเราไม่ให้ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นและเมื่อเราสละหน้าที่การงานต่างๆทั้งโลกออกมาจะปฏิบัติมาบวชชั่วคราวก็ตามหรือบวชไม่มีกำหนดก็ตามระวางภาระหน้าที่การงานต่างๆมาอยู่ในสถานที่สงบสงัดไกลจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์หรือความรู้สึกนึกคิดก็น้อยลงไปถ้าเรารู้จักสำรวมใจของเราไม่ยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมีสติควบคุมจิตใจของเราถ้าจิตของเรานั้นยังฟุ้งซ่านไปในเรื่องอดีตปรุงแต่งไปเรื่องอนาคตมีความห่วงมีความกังวลใจ ในเรื่องต่างๆในเรื่องภายนอกที่ไร้สาระก็หาอุบายปัญญาพิจารณาละออกไปถ้ากำลังสติปัญญาไม่มีกำลังที่จะพิจารณาละอารมณ์ออกจากใจของเราก็มีความอดทนมีความเพียรบำเพ็ญสมาธิบารมีทำให้มากเจริญให้มากโดยปกติแล้วปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์นั้นเราต้องหาความพอดีให้ได้การจำวัดการพักผ่อนขนาดไหนยิ่งจะพอดีโดยมาตรฐานก็ประมาณ4 ชั่วโมงจำวัด4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มตื่นตี 3ปกติเป็นกิจวัตรประจำวันของเราทำกิจธุระเสร็จแล้วล้างหน้าทำกิจธุระส่วนตัวเสร็จแล้วก็มานั่งสมาธิทำวัดสวดมนต์เตรียมตัวออกบิณฑบาตก็มีสติในทุกๆอิริยาบถมีสติดูอารมณ์ภายในใจของเราไม่ว่าจะบิณฑบาตก็เดินจงกรมไปเห็นอะไรก็รู้จักพิจารณาเมื่อฉันประทานเสร็จทำกิจธุระส่วนตัวเสร็จอันนี้เราก็ออกทำงานของเราแล้ว เริ่มทำงานจริงจังทำกิจธุระส่วนตัวเสร็จแล้วเข้าที่เดินจงกรมเดินจงกรมเมื่อยก็มาทำสมาธิในอิริยาบถนั่งสมาธิทำสลับกันไป
อันนี้แหละคือการงานของพระเราโดยตรง โยมเขาเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาแล้วทำกิจวัตรเสร็จแล้วเขาก็ไปทำงานทำสวนบ้างทำไร่บ้างทำตามบริษัททำตามหน้าที่ต่างๆบ้างเราก็ทำของเราทำงานของเราคือการกระทำความเพียรเพื่อแผดเผากิเลสให้สิ้นไปจากจิตใจของเราเมื่อใจเรายังไม่สงบเราก็ต้องทำใจเราให้สงบการจะทำใจให้สงบก็ต้องบำเพ็ญสมาธิภาวนาเดินจงกรมสลับกับนั่งสมาธิทำไปตลอดทั้งวันถ้าไม่พักกลางวันก็ทำไปตลอดจนถึงบ่าย 3 โมงถ้าจะพักกลางวันงีบน้อยก็ครึ่งชั่วโมงงีบมากก็ชั่วโมงนอกนั้นเป็นเวลาทำความเพียรทำสติทำสมาธิฝึกหัดอยู่กับกรรมฐานที่ถูกกับจริตของเราเช่นกำหนดสติที่ลมหายใจเข้าออกหรือกำหนดสติอยู่คำบริกรรมภาวนาว่าพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ภายในใจของเราตั้งสติอยู่ตรงนี้ตลอดทั้งวัน ทำให้มากเจริญให้มากรู้จักเป็นผู้ที่สำรวมใจของเราเห็นอะไรก็รู้จักพิจารณาได้ยินอะไรก็รู้จักพิจารณาพิจารณาปล่อยวางให้จิตเป็นกลางให้จิตเป็นเบกขาการอยู่ร่วมกันก็พยายามที่จะคุยกันแต่น้อยคุยแต่จำเป็นไม่คุกคีกันไม่จับกลุ่มกันตอนเช้าล้างบาตรเช็ดบาตรเสร็จแล้วก็แยกย้ายกลับกุฏิบำเพ็ญภาวนาไป3 โมงทำกิจเสร็จแล้วก็แยกย้ายภาวนาฉันน้ำเสร็จแล้วก็แยกย้ายภาวนาทำวัดสวดมนต์นั่งมาที่เสร็จแล้วก็แยกย้ายภาวนาทำอย่างนี้ทุกๆวันหน้าที่ของพระเนรเราคือการกระทำความเพียรเพื่อแผดเผากิเลสให้สิ้นไปจากจิตใจของเรากิเลสคือความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจความยินดีในกามทั้งหลายเป็นกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราทุกคนแต่เราเข้ามาฝึกหัดประพฤติบัติก็เพื่อที่จะละกิเลสให้บรรเทาบางไปจากจิตใจของเราหรือทำให้สิ้นไปจากจิตใจของเราเพราะฉะนั้นเมื่อมีความโลภเกิดขึ้นก็พิจารณาแม้การขบฉันภัตตาหารก็รู้จักพิจารณาไม่ให้เกิดความยินดีในการขบฉันเมื่อเราขาดสติใจเราหลงไปกับกิเลสหลงไปกับอารมณ์เมื่อเห็นภัตตาหารบางทีไม่รู้จักพิจารณาแต่พอดีก็มากเกินไปต้องพิจารณาอาหารให้เห็นเป็นปฏิกูลอาหารเลยปฏิกูลสัญญาพิจารณาเห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟตัวเราก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันพิจารณาก่อนฉันหรือขณะฉันหรือหลังฉันก็แล้วแต่พิจารณาเพื่อไม่ให้เกิดกิเลสตัณหาเพื่อไม่ให้เกิดความอยากเป็นกรรมฐานบทหนึ่งคือพิจารณาอาหารเลยปฏิกูลสัญญาต้องสำรวมมีสติสำรวมใจไม่ให้เกิดกิเลสส่วนการกระทำความเพียรนั้นต้องเน้นหนัก ภาวนาทุกๆวันไม่ใช่ว่าจะทำเฉพาะมารวมกันตอนเช้าตอนเย็นประชุมทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิไม่ได้ทำเท่านั้นไม่ปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์พิจารณามรณานุสติบ้างว่าชีวิตของเรานั้นมีความเกิดขึ้นมาแล้วจะไม่ล่วงพ้นความตายไปได้มีสติกลับมาอยู่ปัจจุบันกำหนดสติให้อยู่ปัจจุบันเอาสติมาดูอารมณ์ภายในใจของเราเมื่อเข้ามาอยู่ในวัดอารมณ์ก็น้อยไปอยู่กุฏิอารมณ์ก็น้อยเพราะไม่มีรูปเสียงที่เราสัมผัสเมื่อความฟุ้งซ่านปรุงแต่งไปเรื่องอดีตเราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาละออกไปทำจิตให้เป็นกลาง
เมื่อความฟุ้งซ่านปรุงแต่งไปอนาคตว่าถึงวันนั้นเราจะออกไปนู่นไปนี่ลาสิกขาไปถ้าเป็นพระใหม่เราก็ต้องตัดใช้สติปัญญาพิจารณาตัดว่าเรายังอยู่ตรงนี้อนาคตยังไม่ถึงไม่พึงห่วงไม่พึงจะห่วงหรือกังวลมากมายนักเพราะชีวิตเป็นของไม่แน่นอนสิ่งที่แน่นอนคือความตายจะมาถึงเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ให้ตั้งสติกลับมาอยู่ในปัจจุบันเมื่อเรากำหนดดูอารมณ์ภายในใจของเราจะเห็นอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเราอยู่ไกลรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์น้อย อารมณ์มีได้น้อยเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วสติปัญญาจะเห็นอารมณ์เห็นความรู้สึกนึกคิดไปในใจของเราก็จะดักกิเลสได้คือมีสติมีปัญญาที่จะดักกิเลสที่จะกลั่นกรองละความโลภเมื่อความโลภเกิดขึ้นใช้ปัญญาพิจารณาละออกไปเมื่อความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นก็เจริญเมตตาให้ไปซึ่งกันและกันใช้อุบายปัญญาละออกไปซึ่งถ้าเราสำรวมใจให้ดีการอยู่กับหมู่คณะอยู่กับเพื่อนสาธมิกการกระทบกระทั่งอารมณ์นะก็ไม่ควรจะมีถ้าเราสำรวมวาจาของเราจะพูดกับใครจะพูดกับพระผู้น้อยจะพูดพระอาวุโสก็มีสติสำรวมวาจาพูดแต่วาจาที่ไพเราะพูดแต่วาจาที่ดีไม่ใช่พูดส่อเสียดกันไม่ใช่พูดคำหยาบเพราะเราก็ไม่ชอบให้ใครมาส่อเสียดเราหรือพูดไม่ดีกับเราเราก็ไม่พูดเราก็ไม่พูดไม่ดีกับคนอื่นพิจารณาง่ายๆแม้เราควบคุมระวังแล้วแต่ว่าเกิดกระทบกระทั่งเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นเมื่อเรามีสติมีปัญญาเห็นอารมณ์ก็ตั้งหาอุบายปัญญาพิจารณาละอารมณ์ออกจากใจเราให้เร็วที่สุดไม่เก็บไม่กักขังอารมณ์ความโกรธไว้ภายในใจของเราหาทางละกิเลสไปทุกๆขณะจิตเมื่ออารมณ์น้อยมีความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งน้อยแล้วก็ทำสติทำสมาธิในอิริยาบถนั่งสมาธิก็สงบได้ง่ายหรือจะกำหนดอยู่ในอิริยาบถเดินจงกรมทำสติทำสมาธิจิตก็สงบได้ง่ายเพราะมีอารมณ์น้อยมีเรื่องนึกคิดปรุงแต่งน้อยเมื่อมีอารมณ์กิเลสเกิดขึ้นจะเป็นความยินดีในกามทั้งหลายก็ตามก็มีสติเห็นอารมณ์และพิจารณากายในกายนี้เมื่อทำสมาธิจิตสงบแล้วพึงยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาจะพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังส่วนใดส่วนหนึ่งให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนก็ได้หรือจะพิจารณาอสุภกรรมฐานให้เห็นความไม่เที่ยงความแตกสลายลงไปก็ได้หรือจะยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาแยกแยะให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ แยกแยะออกให้เห็นไปตามธรรมชาติก็จะเห็นว่าก้อนธาตุอันนี้ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใช้สติปัญญาพิจารณากายในกายนี้อยู่เสมอพิจารณาทุกๆวันพิจารณาให้ชำนาญให้เกิดความชำนาญในการพิจารณาถ้าสติปัญญายังไม่คมพอคือพิจารณาไม่เห็นชัดก็ให้รู้ไว้ว่ากำลังของสติสมาธิไม่มีกำลังเพียงพอให้หยุดการพิจารณาให้กลับมาทำสติทำสมาธิทำให้มากเจริญให้มากเมื่อคิดว่าสติสมาธิพอมีกำลังหรือจิตทรงสมาธิก็ลองยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาใหม่ถ้าสติปัญญาพิจารณาอยู่ในเรื่องเดียวคือพิจารณากายในกายนี้ไม่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอดีตไม่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอนาคตมีสติมีปัญญาพิจารณากายในกายเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนกายนี้จิตก็จะเกิดความสดสังเวชหรือเกิดปิติขึ้นมาและจิตก็จะเป็นเบกขา
ถ้าพิจารณาซ้ำๆซากๆบ่อยๆด้วยความชำนาญความโสดสังเวชก็จะไม่มีก็จะเกิดปิติขึ้นมาแทนถ้าพิจารณากายในกายซ้ำๆบ่อยๆเห็นกายไม่เที่ยงไม่เจอตนปิติก็จะหายไปจิตก็จะเข้าสู่ความสุขถ้าสติปัญญาพิจารณากายในกายชำนาญจิตเห็นกายนี้ไม่เที่ยงไม่เจอตนความโสดสังเวชจะไม่มีปิติจะไม่มีความสุขจะไม่มีจิตจะเข้าสู่เบกขาเลยเพราะความชำนาญแห่งจิตที่พิจารณากายในกายแล้วเข้าสู่ความว่างนี่เราต้องฝึกซ้อมกันฝึกซ้อมการพิจารณากายในกายเพื่อที่จะถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนถ้ามีทุกขเวทนาทางกายเกิดขึ้นปวดหัวปวดท้องไม่สบายก็ยกขึ้นมาเป็นอาจารย์ของเราเมื่อบำเพ็ญสมาธิจิตสงบก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณากายในกายให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนแยกจิตออกจากกายพิจารณาเวทนาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของเวทนาเวทนาเป็นอาการหนึ่งเนื่องด้วยกายมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดาสติปัญญาซึ่งเห็นความไม่เที่ยงก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในเวทนาเวทนาทั้งจิตก็เช่นเดียวกันคือความพอใจความไม่พอใจหรือความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายอันเป็นกิเลสอย่างหยาบให้มีสติมีปัญญาเฝ้าดูอารมณ์ภายในใจของเราเมื่อมีกิเลสเกิดขึ้นเอาบายปัญญาละออกไปถ้าสติปัญญาไม่มีกำลังก็กำหนดสติทำสมาธิตัดออกไปตัดอารมณ์ออกไปก่อนเมื่อสติสมาธิตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันเราจะยกอารมณ์อะไรขึ้นมาพิจารณาก็ได้ถ้าจิตว่างจากอารมณ์เราจะยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาก็ได้มีสติ เฝ้าดูแลจิตใจของเราให้ดี ไม่ต้องสนใจใน จริยาบุคคลอื่นให้มีสติเฝ้าดูใจของเราเรื่องของคนอื่นก็เรื่องของเขาเขาจะทำดีก็เป็นตัวอย่างให้จิตใจของเราเขาทำไม่ดีก็เป็นตัวอย่างสอนใจของเราว่าเราจะไม่กระทำในสิ่งนั้นทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีเป็นครูบาอาจารย์เราหมดอยู่ในหมู่คณะเยอะๆเนี่ยต้องฉลาดตาดูหูฟังฉลาดรู้จักพิจารณาแต่ไม่ใช่ว่าฉลาดไปตามกิเลสคิดนึกปรุงแต่งให้เกิดความทุกข์ภายในใจเอาเรื่องของคนอื่นมาสั่งสมไว้ภายในใจของเราเรื่องของคนอื่นก็แก้ไขกิเลสกันเองเรื่องของใจของเราเราก็แก้ไขกิเลสในใจของเราอย่าสนใจในจริยาบุคคลอื่นให้สนใจในกิเลสในใจเจ้าของตราบใดซึ่งมีกิเลสภายในจิตใจของเราก็จะมีความอดทนมีความเพียรไม่ท้อถอยศีลคือธรรมวินัยนี้ให้สำรวมในพระปฏิโมกข์ไม่ล่วงละเมิดสิกขาบทน้อยใหญ่สมาธิภาวนาบำเพ็ญความเพียรมีความปรารภความเพียรอยู่ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งถึงเวลา 4-5 ทุ่มเนี่ยปรารภความเพียรตลอดเหนื่อยแล้วก็พักมีกำลังก็ทำต่อนั่งสมาธิเมื่อยก็ไปเดินจงกรมเมื่อยก็นั่งสมาธิผู้ใดมีความเพียรในการทำสมาธิภาวนาก็จะก่อให้เกิดสมาธิเกิดขึ้นภายในจิตใจของผู้นั้นไม่ว่าพระเก่าหรือพระใหม่อย่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์อย่านิ่งนอนใจให้พากันสนใจในการประพฤติบัติในการที่จะละความทุกข์ละกิเลสออกจากใจของเรายิ่งพระใหม่มีเวลาเข้ามาศึกษาปฏิบัติน้อยต้องมีความอดทนมีความเพียรอย่าทำอะไรตามอารมณ์อย่าทำอะไรตามกิเลสซึ่งเคยครอบงำจิตใจของเราในสมัยเป็นฆราวาสเพราะนั้นเราก็วัดปฏิบัติมาขนาบกิเลสภายในใจของเราเอาตุดงควัดมาขูดเกากิเลสภายในจิตใจของเราเอาความเพียรเป็นเครื่องแผดเผากิเลสภายในใจของเรามีสติที่จะรู้เท่าทันอารมณ์หาทางละความโลภละความโกรธละความยินดีในกามทั้งหลายให้สิ้นจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิต
มีความเพียรทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆวันอย่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ให้พากันตั้งใจประพฤติบัติทั้งพระเก่าพระใหม่ให้มีความอดทนภาคเพียรพยายามตัดภาระความกังวลต่างๆออกไปสิ่งที่เป็นกังวลสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องในเรื่องการภาวนาให้รู้จักสังเกตจิตใจของเราเรื่องใดจะทำให้จิตใจของเรานั้นเสื่อมถอยจากสมาธิปัญญาเราก็หลีกเลี่ยงพยายามเป็นผู้สิ่งคุกคีกันน้อยไม่ใช่ว่าหมายถึงการคุกคีในหมู่คณะสงฆ์เท่านั้นแม้แต่คุกคีกับญาติโยมก็ตามพยายามที่จะติดต่อน้อยคุกคีน้อยให้หลีกเล่นมันเป็นภาวนาในวันนี้ให้ความคิดเห็นในพวกเราพอสมควรก็ขอยุติที่เพียงเท่านี้นันตมยังโอวาทคาถาสาธุการังคาถามาเสสาธุสาธุ